ยุดปังฉุกกันไม่เอาเลยแค่โดนจูบมาไม่ได้ไหมคะไม่เอาไม่ตบเดี๋ยวมันที่เจ็บโอ้หลวงท่านทำแบบนี้ได้ยังไงเลยคะโดนจูบก่อนไม่ได้ผมฉันไม่ได้ชอบหลวงท่านนี่เอาขนาดนี้มาถึงขนาดนี้ยังไม่ชอบอีกเนี่ยผมฉันไม่ชอบหลวงท่านหรอกสิคะไม่ชอบอ่ะก็เพราะว่าเราสองคนน่ะที่เจอกันแล้วอีกอย่างหลวงท่านอย่าใส่ตาฉันก็เสียหายนะคะของฉันเราเป็นลูกมีพ่อมีแม่เอาเป็นว่าเราคบกันแบบเธอไม่ต้องพูดอึดอัดนี่พูดอึดอัดนี่ไม่พูดอัดอึด